อยากรู้ไหมคะว่าห้องเก็บของในบ้านเนี่ยมีผลยังไงกับฮวงจุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ Talk Sense by Audrey นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยค่ะแต่ว่าเป็นฮวงจุ้ยห้องเก็บของนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆบ้านเนี่ยถ้าคุณเป็นบ้านมากกว่า1ชั้นเนี่ยแล้วคุณมี2ชั้นหรือ3ชั้นเนี่ยห้องใต้บันไดของคุณส่วนมากเนี่ยมันจะกลายเป็นห้องเก็บของนะคะหรือว่าจะเป็นห้องใดห้องหนึ่งที่เป็นห้องเก็บของเลยนะคะแล้วคนไทยเนี่ยเวลาเราเก็บของเนี่ยเราจะเป็นห้องเก็บของแบบเก็บลืมยัดแล้วก็ลืมแต่จะให้ทิ้งก็ไม่ทิ้งเชื่อมาว่าแต่ถ้าถามว่าใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้พอหมดรุ่นม้าหมดรุ่นคนอายุประมาณ30กว่ามาว่าไอ้นิสัยเนี้ยอาจจะหายไปนะคือเท่าที่ดูอะแล้วดูฮวงจุ้ยคนใช่ไหมประเทศไหนประเทศนั้นเลยนะมึงเหลือห้องเมื่อไหร่คือเป็นที่เก็บของแล้วมักจะเป็นที่เก็บของที่เก็บนิรันดร์อะใช่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากูมีสิ่งนี้อยู่ในแต่ให้เดินเข้าไปแล้วหยิบออกมาทิ้งไม่ทิ้งนะแต่ถามว่าใช้ไหมไม่ปีก็ไม่ได้ใช้ใช่แล้วเก็บจักรยานลูก1 ขวบจนตอนนี้ลูกแต่งงานแล้วก็ยังเก็บไว้ถูกคือก็ไม่เข้าใจว่าทำไมม้าถึงได้ตัดนิสัยตัวเองไงคือม้าบอกแล้วเลยม้าเห็นด้วยกับไอ้ที่เขาอะไรมินิมอลอะไรอะมินิมอลบ้านมินิมอลม้าให้ความรู้สึกว่าม้าถามตัวเองเลยคืออย่างบางทีเราไปดูเสื้อผ้าเราใช่ป่ะแล้วเราก็ให้ความรู้สึกว่ายังอยากได้ตัวนี้อยู่อะแต่ไม่ได้ใส่แล้วไม่ได้ใส่เลยอะเสียดายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบว่าถามตัวเองเลยว่าถ้าใน1 ปีกูไม่เคยหยิบมึงเลยอะยกเป็นเสื้อหนาวนะแต่ไม่เคยหยิบเสื้อหนาวไม่ได้บอกได้เลยว่าให้คนอื่นหมดเลยเพราะว่าให้ความรู้สึกว่าอยู่กับเราก็ไม่มีประโยชน์เอาไปให้คนอื่นเขาอาจจะมีประโยชน์มากกว่าอันนี้คือก็คือที่คิดนะถามว่าฮวงจุ้ยมีผลไหมมาพูดอย่างนี้ดีกว่าอย่างที่เมื่อกี้นี้ปุ๋ยหาเสิร์ชมาก็คือถ้ามีฮวงจุ้ยเกี่ยวกับห้องเก็บของควรจะไปไว้ข้างนอกใช่ไหมคือต้องบอกว่านอกตัวบ้านอันนี้คงไปขโมยฝรั่งมาคือฝรั่งอ่ะเขาจะมีห้องเก็บของที่เป็นลักษณะเก็บของที่เกี่ยวกับสวนน่ะกาลาอยู่นอกบ้านแล้วก็ขายเป็นห้องเลยเอาไปตั้งเลยคือของฝรั่งอ่ะเขาจะทำแบบนั้นอันหนึ่งหนูเพิ่งซื้อมาที่อยู่หน้าบ้านหนูจะได้ปะเดินขึ้นไปแล้วเจอเป็นเหมือนกับเป็นบ้านใช่เป็นปกติเป็นแผ่นพลาสติกหนาๆแล้วก็ข้างในเก็บเครื่องมือทำสวนใช่อ๋อเหรอหนูซื้อมาเหรอคือของฝรั่งอะเขามีแต่จะต้องบอกว่าในความเป็นจริงแล้วอะในสมัยอดีตหนูอ่านนิยายจีนเนี่ยมันจะมีบอกว่ามันเป็นห้องเก็บสมบัติที่เอาไว้เก็บอาหารเก็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะล็อกกุญแจด้วยมันจะอยู่ในหนึ่งในบ้านจริงๆแล้วอะห้องเก็บของควรอยู่ในบ้านไม่ควรออกไปนอกบ้านแต่ต้องดูว่าเก็บของประเภทไหนด้วยมันไม่ใช่ว่าเก็บของประเภทไหนอย่างเดียวมันต้องดูด้วยว่าตำแหน่งไหนในบ้านใช่นึกออกมาแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าวัตถุประสงค์ของคนสมัยก่อนกับคนปัจจุบันเนี้ยแม่งต่างกันมากเวลาเราพูดว่าเก็บของคนสมัยก่อนนะถ้าเขาพูดว่าเก็บแสดงว่าสำคัญและมีประโยชน์แต่คนสมัยเนี้ยพอพูดว่าเก็บแปลว่าไม่สำคัญและไม่ได้ใช้ใช่คือคนสมัยก่อนนะเขาจะเก็บเป็นพวกอาหารใช่เก็บเนื้อใช่ไหมเนื้อต้องพวก dry age ทั้งหลายอ่ะคือก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วอะค่ะในสมัยก่อนนะฮวงจุ้ยดูแบบนี้แล้วมองว่าเป็นความสำคัญแต่ปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเอาห้องเก็บของอะค่ะไปอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของบ้านบ้านนี้ชีวิตนี้ก็มีแต่ขยะมันก็กลายเป็นว่าบ้านเราก็มีแต่เรื่องใช่มันก็จะกลายเป็นว่าชีวิตนี้ก็คือทำอะไรก็คือไม่ดีเก็บเงินก็ไม่อยู่ทำอะไรก็ไม่ได้คือมันสำคัญตรงนี้มากกว่าถ้าทำแต่จริงๆหนูมองว่าห้องเก็บของต้องทำอีก EP นึงเพราะว่า EP ห้องเก็บของสำคัญจริงๆคือห้องเก็บของโรงงานหรือบริษัทเพราะว่ามันคือตำแหน่งสต็อกถ้าคุณเอาตำแหน่งสต็อกไปค้างไว้ตำแหน่งที่แบบไม่ออกเลยแปลว่าคุณก็จะขายไม่ดีเลยแต่ถ้าคุณเอาตำแหน่งสต็อกไว้ตำแหน่งที่แบบออกเรื่อยๆก็อาจจะหมายความว่าของหายเรื่อยๆก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งห้องเก็บของจริงๆเนี่ยสำหรับบ้านเนี่ยอาจจะตอนนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยเก็บของสำคัญอยู่แล้วแต่ตำแหน่งห้องเก็บของกับบริษัทเนี่ยสำคัญมากหรือว่าร้านค้าก็ได้อะไรพวกนี้นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าเราจะมี EP ห้องเก็บของร้านค้าออกมาเมื่อไหร่